สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของเรา foodtravel.tv สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมเชฟปูมีเมนูปลาเพื่อสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมครับเมนูนี้มีชื่อว่าปลานึ่งบ๊วยครับไม่ยากอย่างที่คิดนะไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนแล้วเดี๋ยวมาลงมือทำกันครับครับสำหรับเมนูปลาเก๋านึ่งบ๊วยนะครับแน่นอนที่สุดใช้ปลาเก๋าครับหมู3ชั้นบ๊วยดองอันนี้ต้องไปล้างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาเม็ดออกซอสพื้นฐานซอสพื้นฐานในสูตรนี้นะครับมีส่วนผสมของซอสปรุงรสน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันหอยครับขิงซอยเห็ดหอมซอยต้นหอมนะครับหั่นท่อนเหล้าจีนน้ำมันงาหอมแดงสับกระเทียมสับรากผักชีสับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับซอยแล้วก็พริกไทยป่นครับและสุดท้ายน้ำสต๊อกไก่นะครับเราดูส่วนผสมเสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันต่อเลยครับครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูปลาเก๋านึ่งบ๊วยนะครับผมมาทำน้ำนึ่งบ๊วยก่อนดีกว่านะคุณผู้ชมตั้งกระทะให้ร้อนแบบนี้นะฮะแล้วผมก็จะใส่น้ำมันครับเล็กน้อยนะเล็กน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วตามด้วยกระเทียมครับผมหอมแดงครับแล้วก็หมู3ชั้นครับคุณผู้ชมถ้าบางทีเนี่ยคุณผู้ชมได้หมู3ชั้นมานะมันมีมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันก็ได้เอาน้ำมันจากหมู3ชั้นนี่แหละแต่เพิ่นวันนี้เนี่ยหมู3ชั้นที่เราได้มันเป็นหมู3ชั้นเนื้อนะมันน้อยอันนี้เห็ดหอมใส่ลงไปมันน้อยเกรงว่ามันจะผัดไม่ได้ก็เลยใส่น้ำมันเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ผัดให้เขามีกลิ่นหอมก่อนไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบหมู3ชั้นจะต้องสุกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่จำเป็นเลยคือผัดแค่ให้มีกลิ่นหอมเท่านั้นเองหลังจากนั้นนะครับผมเติมเหล้าจีนนะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้น้ำมันงานะฮะตาไม่ค่อยดีนะฮะหลังจากที่ใส่เหล้าจีนคุณผู้ชมอย่าลืมผัดจนให้มันงวดนะฮะผัดให้มันงวดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์อยู่ใช่ไหมเราต้องการกลิ่นแล้วก็รสชาติของเขานะครับถ้าเกิดว่าเราผัดจนเหล้าเนี่ยมันยังไม่งวดดีนะฮะมันจะมีรสขมมีรสฝาดนะฮะแล้วก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์ซึ่งอันนั้นเราไม่ต้องการนะครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยผมก็จะใส่ซอสพื้นฐานนะครับซอสพื้นฐานในสูตรนี้ประกอบไปด้วยอธิบายก่อนเดี๋ยวโดนด่าซอสพื้นฐานในสูตรนี้ประกอบไปด้วยซอสปรุงรส1ส่วนน้ำตาลทราย2ส่วนน้ำมันหอย3ส่วนนะครับคือที่ทำซอสพื้นฐานเพราะอะไรเราใช้เครื่องปรุงแบบนี้บ่อยๆกับหลายเมนูเราก็เอาน้ำตาลทรายซอสปรุงรสน้ำมันหอยมาผสมรวมกันเลยเพื่อที่จะง่ายต่อการใช้งานบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะผสมรวมกันในอัตราส่วนที่บอกคือซอสปรุงรส1ส่วนน้ำตาลทราย2ส่วนน้ำมันหอย3ส่วนนะครับใส่ลงไปครับไม่ต้องเยอะคุณผู้ชมเพราะว่า1เลยตัวนี้บ๊วยมันมีความเค็มอยู่แล้วขออนุญาตแป๊บนึงเอาน้ำสต๊อกก่อนน้ำสต๊อกไก่นะครับใส่ลงไปผัดให้เข้ากันดีขอชิมรสเล็กน้อยโอเคอร่อยได้ที่แล้วนะฮะใส่พริกไทยป่นครับมาดูตัวบ๊วยนะครับมันเป็นบ๊วยดองใช่ไหมแรกๆมันจะมีรสเค็มเลยทีเนี้ยเราเอาบ๊วยนะครับไปล้างน้ำก่อนทั้งเม็ดเลยนะครับไปล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาบิเอาเม็ดข้างในออกแบบนี้นะครับใช้แต่ตัวบ๊วยด้านนอกของเขาเนี่ยมันก็จะมีรสเค็มอมหวานเล็กๆนะฮะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะไม่ปรุงรสน้ำเนี่ยให้มันเข้มนะเพราะเราต้องการความเค็มจากบ๊วย
นะและที่คุณผู้ชมจะต้องเอาบ๊วยไปล้างก่อนเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเมนูนึ่งบ๊วยเราต้องการใส่บ๊วยเยอะๆถ้าบ๊วยมันยังเค็มมากอยู่นะฮะปลาตัวหนึ่งใส่บ๊วยได้แค่2ลูกอย่างเงี้ยมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมเราต้องการใส่เยอะๆเราก็เลยไปล้างให้มันลดเค็มก่อนเท่านั้นเองใส่บ๊วยลงไปครับโอเคน้ำมันงาฮะใส่ไปเล็กน้อยก่อนปึ๊บตอนนี้เราได้น้ำนึ่งบ๊วยแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือนึ่งปลากันต่อครับครับคุณผู้ชมมาถึงขั้นตอนในการนึ่งปลาเดี๋ยวก่อนจะนึ่งผมอธิบายอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวโดนคุณผู้ชมด่าคือเวลาเราทำปลานึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเราทำน้ำเอาไว้เนี่ยจริงๆแล้วดีที่สุดเราควรจะนึ่งไปพร้อมปลาเพราะว่าอะไรเพราะน้ำเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปอยู่ในตัวปลาถูกไหมเพียงแต่ว่ามันมีอย่างนี้ครับเวลาคุณผู้ชมไปกินข้าวในร้านอาหารเนี่ยเขาใช้ปลาสดๆเป็นๆคือเขาฆ่ามันเดี๋ยวนั้นแล้วก็มาทำเลยน้ำที่ได้ออกมาจากปลาเนี่ยมันมีรสหวานแล้วก็ไม่คาวถูกไหมฮะแต่ว่าในปัจจุบันคุณผู้ชมเนี่ยทำเองอยู่ที่บ้านนะตอนนี้ทำเองอยู่ที่บ้านไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตบางทีมันตายมานานแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ฉะนั้นเซฟที่สุดคือเราทำแยกกันน้ำแล้วก็ทำส่วนหนึ่งแล้วก็ปลาเนี่ยก็ทำส่วนหนึ่งถูกไหมฮะทีนี้ผมก็จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าวิธีการนึ่งปลาให้ดีให้ฟูนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวก็ง่ายๆเลยคุณผู้ชมเอาเครื่องในปลาออกบ้างมันนะฮะให้มันเป็นซี่ๆนะครับหรือจะบอกให้ที่ตลาดหรือที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทำก็ได้นะครับและซับมันให้แห้งทริคสำคัญนะฮะอย่าให้มันมีเลือดมีน้ำอะไรเจิ่งนองนะฮะซับมันให้แห้งเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ขิงครับขิงเนี่ยเราใส่เข้าไปในตรงปลานะครับก่อนที่เราจะไปนึ่งแบบนี้รากผักชีจริงๆแล้วใส่ในซอสก็ได้แต่ผมลืมไม่เป็นไรใส่ในตัวปลาเนี่ยแหละได้เหมือนกันนะฮะต้นหอมผมก็จะเลือกตรงที่มันเป็นโคนๆเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะใส่ลงไปกับปลาทีนี้เมื่อเรานึ่งปลาออกมาแล้วเกิดว่าปลาเนี่ยมันมีกลิ่นคาวนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมมันจะมีน้ำนะฮะเจิ่งอยู่ตรงชามแบบนี้เดี๋ยวเราเทน้ำนั้นทิ้งพอเราเททิ้งปุ๊บแล้วเราเอาน้ำบ๊วยมาราดนะครับปลาของเราก็จะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะสำหรับการนึ่งครับคุณผู้ชมไฟนะครับไฟเนี่ยเราเปิดใช้ไฟกลางหรือไฟแรงให้น้ำมันเดือดคุณผู้ชมเราต้องการให้ปลาเนี่ยสุกจากไอน้ำนะถ้าเตาคุณผู้ชมแรงมากไม่ใช่เร่งไฟยิ่งเร่งให้มันสุกเร็วๆเนี่ยไม่ได้เพราะถ้าเกิดปลาสุกแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับเนื้อมันจะกระด้างมันไม่ฟูนะคุณผู้ชมจำไว้คือแค่น้ำเดือดและเราถึงจะเอาปลาลงไปนึ่งไม่ต้องเร่งไฟแรงจนแบบน้ำเดือดแบบนี้นะแล้วก็ปลาลงไปนึ่งนะครับให้เขาสุกจากไอน้ำปิดฝาไว้ราตรีสวัสดิ์นะลูกเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวนึ่งปลาเสร็จแล้วมาดูต่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปจบยังไงสักครู่ครับโอเคครับคุณผู้ชมก่อนจัดเสิร์ฟผมมีทริคคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าผมบอกคุณผู้ชมว่าน้ำที่นึ่งปลาเนี่ยถ้าเป็นปลาสดนะฮะคุณผู้ชมจะต้องเอามาผสมกันกับตัวน้ำนึ่งบ๊วยนะครับเพราะว่าเขามีรสชาติผมชิมให้คุณผู้ชมดูเลยจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้นะครับนี่น้ำที่นึ่งปลานะน้ำที่นึ่งปลาเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ในจานนะครับชิมดูก่อนถ้าไม่คาวนะครับใส่ผสมลงไปกับตัวนึ่งบ๊วยได้เลยเจ้าตัวน้ำนึ่งบ๊วยนะฮะก่อนจะเสิร์ฟแบบนี้จะทำให้รสชาติมันไม่แหลมจนเกินไปนะครับมันกลมกล่อมมากๆนะฮะผมก็จะจัดเสิร์ฟโดยการโรยขิงอ่อนเล็กน้อยนะฮะต้นหอมแบบนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำนึ่งบ๊วยเนี่ยราดรับโอ้โหน่ากินไหมล่ะบอกเลยนี่หลายคนเนี่ยที่ทำนะฮะแล้วก็ทำตามสูตรเป๊ะๆเลยแต่รสชาติมันเค็มแหลมหรือว่ามันรุนแรงเกินไปนะครับผมบอกเลยว่าต้องเอาน้ำที่นึ่งปลาเนี่ยมาผสมด้วยฉะนั้นเมนูนี้จะดีไม่ดีอยู่ที่ความสดของปลานะครับแต่ถ้าไม่มีท่านปลามันนึ่งออกมาแล้ว
มันคาวทำไงคุณผู้ชมก็เอาน้ำสต๊อกไก่มาผสมได้เหมือนกันนะฮะโรยต้นหอมนิดหน่อยนะครับตกแต่งด้วยขึ้นช่ายเป็นใบๆนะฮะหอมด้วยขึ้นช่ายของเราแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับง่ายไหมเหมือนไปกินที่ภัตตาคารเลยอ่ะเหมือนไปอยู่แบบในเหลาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับปลาเก๋านึ่งบ๊วยง่ายและก็อร่อยได้เรื่องแน่นอนครับคุณผู้ชมสูตรนะครับคุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราอีกครั้งได้ที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้เชฟปูขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ